คิดด้วยกันมาทำแซนด์วิชด้วยขนมปังแรกทำไปแล้วนิดนึงแล้วก็ค่อยแบบตั้งกล้องทาเนยลงไปบนขนมปังนะคะแบบนี้วันนี้จะไปปิกนิกที่ทะเลกันเสร็จแล้วก็หั่นมะเขือเทศแบบนี้นะแล้วเราจะทามายองเนสลงขนมปังนะคะเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะวางมะเขือเทศลงไปขั้นตอนต่อไปเราใช้เป็นตัวไส้กรอกตัวนี้เป็นไส้กรอกถั่วเหลืองทำจากถั่วเหลืองเป็นไส้กรอกมังสวิรัตินะคะเราใช้เป็นตัวนี้แล้วก็อุ่นกันเราจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะในการใส่ลงไปแล้วก็จะแรปห่อนะคะแรปประมาณนี้นะคะจะได้กินง่ายๆเสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชบักเวทของเราเสร็จแล้วค่ะเอาใส่กล่องเพื่อที่จะไปเตรียมเป็นปิกนิกนะคะอยากเข้าไปนี้เพิ่งไปลงไปสไนเปอร์
ดูปลามาปลาเยอะมากปลาไม่กลัวคนเลยอ่ะปลาว่ายตามติดตัวเลยแต่ว่าจับได้แล้วก็ว่ายหนีนะก็ว่ายแบบไม่กลัวคนเจอกันเกาะต่อไปสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่เกาะมัสซุมyes ตั้งอยู่ที่เกาะมัสซุมนะคะบรรยากาศเกาะประมาณนี้ค่ะเสียค่าเข้าคนละ50 บาทนะคะแล้วก็ได้น้ำคนละขวดค่ะเดี๋ยวเราจะมาเดินชมเกาะกันนะคะเราก็จะหาที่นั่งจะลองชิมแล้วเกี่ยวกับผักของอร่อยไหม